วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ผมลงคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการขึ้นโครงปีกแล้วก็บุผิวปีกเบื้องต้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะพูดช้าๆตามที่คนในเพจเม้นต์มานะครับเพราะว่าเขาบอกว่าผมพูดเร็วไปหน่อยนะครับ มันก็จริงอะแหละผมพูดเร็วไปเดี๋ยววันนี้จะมาพูดช้าๆนะครับวันนี้ก็จะมาเป็นขั้นตอนการเก็บงานปีกนะครับขั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเราได้บุผิวไปแล้วนะครับทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่าลิปของเรานะครับมันยังมีความอ่อนอยู่นะครับเห็นไหมครับก็คือว่ามันยังไม่แข็งแรงนะครับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยที่การเสริมความแข็งแรงของลิปกันนะครับวิธีการตรงนี้ทำง่ายมากๆนะครับก็คือเราจะใช้ไม้บันซ่านะครับที่มีความหนาเท่ากับไม้ที่บุผิวนะครับอย่างอันนี้นะครับผมใช้ไม้2มิลในการบุผิวนะครับผมก็จะใช้ไม้บันซ่า2มิลนะครับมาตัดให้มีด้านกว้างประมาณ5มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น5มิล8มิลเนี่ยได้หมดนะครับหลังจากที่เราตัดแล้วนะครับเราก็จะแปะลงไปนะครับแล้วเราก็ใช้กาวร้อนนะครับหยอดทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับทำแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ1ก็เพื่อเสริมความแข็งแรงของลิปนะครับ2ก็เพื่อเพิ่มหน้าสัมผัสของโมโนโคดนะครับเวลาโมโนโคดรีดเข้าไปนะครับมันจะมาสัมผัสกับหน้าตรงนี้นะครับมันก็จะยึดเกาะได้ดีกว่านะครับทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ผมทำไว้แล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับนี่ครับนี่จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราเพิ่มความแข็งแรงให้กับลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาเก็บงานด้านหน้ากันบ้างนะครับถ้ายังจำได้เนี่ยหน้าตัดของลิปนะครับมันยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับทีนี้เราจะมาทำให้มันโค้งมนกันนะครับเพื่อจะให้รับกับแอร์ฟอยล์ของเรานะครับวิธีการทำง่ายมากๆนะครับก็คือเราจะใช้ไม้บันซ่าที่มีความหนาพอที่เราจะเหลาโค้งได้นะครับปิดไปด้านหน้าแบบนี้นะครับนี่ครับคือเราประมาณดูนะว่าให้มันพอที่เราจะเหลาโค้งได้นะครับถ้ายังไม่พอเนี่ยให้เรามาเพิ่มนะครับที่ด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้กาวร้อนนะครับหยอดไปให้ทั่วแผ่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเหลาโค้งกันครับส่วนวิธีการเหลาโค้งด้านหน้าตรงนี้นะครับก็ทำได้หลายวิธีนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยเราจะใช้กระดาษทรายนะครับถูไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้มีดคัตเตอร์นะครับถากก่อนก็ได้นะครับที่ทำแบบนี้ก็เพื่อจะลดเวลาในการขัดกระดาษทรายออกไปนะครับแต่ต้องปาดดีๆหน่อยนะค่อยๆเล็งหน่อยนะครับส่วนกระดาษทรายที่จะใช้นะครับผมแนะนำนะเป็นกระดาษทรายขัดไม้นะครับแล้วก็หน้าสัมผัสของตัวนี้เนี่ยให้มันกว้างหน่อยนะครับจะทำยาวแค่ไหนก็ได้หรือว่าจะกว้างแค่ไหนก็ได้นะครับเอาที่แบบกำลังดีนะครับวิธีการทำก็คือใช้ไม้พลายวูดนะครับตัดหน้าสัมผัสแบบนี้นะครับแล้วก็ทำด้านบนให้เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือเราทำด้ามจับด้วยแล้วก็ทำให้มันเสมอกันด้วยนะครับนี่ครับเราก็ถูไปเลยนะครับประมาณนั้นครับ
หลังจากที่เราเก็บรายละเอียดในส่วนของชายหน้าปีกเสร็จแล้วนะครับทีนี้นะครับเราต้องมาตั้งคำถามให้ตัวเองแล้วแหละว่าเราจะไปต่อไหมคำว่าไปต่อไหมในที่นี้คือเราจะเดินสายเซอร์โวยังไงนะครับส่วนวิธีการเดินสายเซอร์โวเนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะครับก็คือจะใช้เซอร์โวตัวเดียวก็ได้หรือจะใช้เซอร์โวฝั่งละตัวแบบนี้ก็ได้หรือจะเดินสายข้างนอกก็ได้นะครับทีนี้ถ้าใครคิดว่าโอเคไม่ทำแล้วนะครับจะใช้แค่ปีกเปล่าๆเนี่ยเราก็เอาไม้บันซ่านะครับมาปิดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็เอาไปขัดแค่นี้ก็พร้อมรีดโมโนโคดแล้วนะครับทีนี้ถ้าใครอยากจะเดินสายเซอร์โวด้านนอกนะครับก็คือทำแบบง่ายๆนะเดินสายเซอร์โวด้านนอกแบบนี้นะครับเราก็แค่หาแป้นของเซอร์โวนะครับมาปิดตรงนี้แล้วเราก็ทำคานให้เขาหน่อยนะครับให้มันแข็งแรงนะครับเราก็สามารถเดินสายด้านนอกได้นะครับทีนี้ถ้าใครจะเดินสายด้านในแบบผมนะครับมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวมาชมกันครับวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็บ้านๆที่สุดนะครับก็คือการสร้างกล่องขึ้นมา1ใบนะครับที่เห็นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่สปาปีกอะไรนะครับตรงนี้เป็นกล่องนะครับลักษณะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับอันนี้เอามาให้ดูด้านข้างนะครับนี่ครับถามว่าความกว้างเท่าไหร่แล้วความยาวเท่าไหร่นะครับความยาวขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาเซอร์โวมาไว้ตรงไหนเท่านั้นเองนะครับส่วนความกว้างนะครับก็เอาแค่ว่ามันกว้างพอที่จะร้อยสายเข้าไปข้างในได้นะครับวิธีการมีอยู่แค่นี้ครับส่วนวิธีการติดตั้งกล่องเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าต้องทำก่อนที่เราจะบุผิวตรงนี้นะครับการบุผิวตรงนี้เนี่ยคือมันทำสำเร็จแล้วนึกภาพออกไหมครับแต่การใส่กล่องเนี่ยต้องมาทำก่อนที่ว่าเราจะเสริมคานแข็งตรงนี้แล้วก็บุผิวตรงนี้นะครับก็คือตอนที่มันกำลังเป็นหลิบปกตินะครับเราก็แค่บากร่องลงไปนะครับเพื่อที่จะวางกล่องให้กล่องเนี่ยมันมาโผล่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับแบบนี้นะครับทีนี้เวลาเราร้อยสายเซอร์โวใช่ไหมมันก็จะมาโผล่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเซอร์โวมันติดครับแป๊บนึงครับนี่ครับโผล่มาแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ครับประมาณนี้ครับวิธีการเดินสายด้านในนะครับหลังจากที่เราขึ้นโครงปีกเครื่องบินเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ก็ก่อนที่เราจะรีดโมโนโคดนะครับเราก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งเช่นการขัดนะครับการโป๊สีตามจุดต่างๆที่เป็นร่องเป็นรอยนะครับปิดให้หมดแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับหลังจากนั้นก็ใช้สเปรย์ลบลายไม้นะครับฉีดพ่นให้ทั่วแล้วรอให้แห้งนะครับก่อนที่เราจะรีดโมโนโคดนะครับส่วนการสร้างปีกเครื่องบินไม้บันซ่าครั้งนี้นะครับตั้งแต่ตอนที่1ถึงตอนที่2เนี่ยจะบอกว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับนับตั้งแต่ทำเครื่องบินมาเลยเพราะว่าอันนี้คือวิธีแรกในสมัยที่ผมเริ่มทำเครื่องบินไม้บันซ่าใหม่ๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยจะได้เอาประโยชน์ตรงนี้ไปใช้สอยแล้วก็ต่อยอดเองในอนาคตได้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะไม่ท้อซะก่อนเนาะยังไงขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับฝากรักษาสุขภาพด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปผมสวัสดีครับ